สวัสดีครับคอลเลนครับตอนนี้เราอยู่ฟิสครับแล้ววันนี้อยากคุยนิดหน่อย สวัสดีครับ ตลกมาก สวัสดีครับเบนครับ もうรถไฟมาโอ้นั่ง รถไฟอะไร もうทุกคนหนึ่งคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตาม โอ้ คมมาก หอมมากรูสเลียด กี่กิโล เทน แค่10 โล 12 12 ผมเพิ่งอาจจะทื่อจูดีแบบนี้ได้นะ ใช่ ลง เธอระวังนะ ว้าวโอ้โห พี่จ๋าเดี๋ยวเจ็บ โอ้그죠? 네, 라우드 삐건 뭐가 CC6 로? 네, 13로 롱 빼와 끼킬로 뒀니? 프라마 끼킬로? 36 피자 하이자 พี่จ๋า แต่จริงๆช่วงนี้ผมไม่ออกกำลังกายใช่ไหมจูดีไม่ถึง70แน่นอน 아니 ไม่ถึง80แน่นอน 능피건 성피건 거 피짱부가 CC ตอนแรกพี่จอง46ทำไมกลับมาเป็น80แล้วล่ะ อ่า 후디디나? รักนะ 근데 아짜 투콘 루스 플렉 돈니 퍼와 돈니 라우유 오피스 ใช่ครับ 라우카 레오 완니 미 잉잉 두어에 สวัสดีค่ะ 때 루마이 잉잉 탐마이 컬렌 촌 잉마 지니? ไม่รู้ 왜 커마이 น่าจะเป็นอิงดูเกรงๆอ่ะ ปกติ 잉캐 따떠 클립 라오 그치 라오 투칸 바이 티아오 여여 때 완니 약 쿠이쿠이 껍 잉잉 두어에 ใช่ เพราะว่าจะไม่รู้วันนี้อยากคุยในออฟฟิศอยากพูดอยากคุยเกี่ยวกับชีวิต ทำงานกินข้าวอะไรแค่คุยเล่นๆอย่าง แค่จูดี้มีคำถามเยอะมากเลย จริงเหรอ อยากถามอิง อ๋อ จูดี้ไม่เคยถามเลยจูดี้ก็ไม่รู้ว่าจริงๆอยากรู้เยอะๆเลย กินข้าวอย่างทุกคนจะเป็นนะทุกคนเรามองเห็นไหมครับ เห็นเขาเห็นไหมเห็นจูดี้ไหมเห็นเขาเล่นไหมไม่เห็นเขาเล่นไหมไม่ได้เห็นจูดี้ไหม อิงอยู่ไหนนะ อยู่นี่เห็น 뭐 컬렌 코디오 좋아 열막 요 칸나 가 ใช่ 사디카 สวัสดีครับ 나이티스 라우 투코 팀 처음 컬렌 헤이트베리 네 컵이 อ่า 컵이 ไปไหนนะ 컵이 찍찍 똥차오 마 오피스 요 타만 낭나를 끌라까 어. 요 컬렌 거 깽짜의 컵이 마 팀이 컵이 총이 너무 마 อ่า 뭐냐 꾸안 가 근데 총이 타마이 투콘 มี 미스유마 ฟิลเหมือนกันทุกคนจูดี้มีตรงนี้พี่จอตรงไหน มีทิ้งไหม แดน ผมตรงนี้ อิง มีใต้ค่ะ เขาเล่นไหน 똥이 มาดู 저 타마이 미스유분 콘디아오 배 분리 컬렌 잘. 똥 액팅 미카 컬니 라오 빠이 티아오 보이마 요 두콘 육마 탐난 거 낙나 두콘 요 오만 있는 감 멍멍하게 아저 두콘 약두이 제 컬렌 K 약루 치 탐마다 티니 레알라이 방 총이 미알라이 피센마이 จูดี้ใช่ไหมจูดี้ไม่มีอะไรพิเศษเลย แต่ว่าถ่ายซีรีส์เยอะซีรีส์ อ๋อ ถ่ายซีรีส์ต้องสแตนบายคิวเพื่อไปถ่ายซีรีส์ซีรีส์ก็ต้องถ่าย6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มใช่ไหมแล้วช่วงนี้ก็มีถ่ายซีรีส์ 알로 ใช่ 시리얼 라이 ซีรีส์กายเลิฟเรียกอะไรนะบีบอยเลิฟบอยเลิฟจูดี้เล่นเป็น 보이? 맨날 똑같이 보일러 그 บอยเลิฟคือผู้ชายกับผู้ชายรักกัน 때 주디 그 보이? จูดี้เล่นเป็น 보일러 보이 때 주디 미혼은 롤? 뺀 ไม่ใช่ 주디 뺀 보이? ไม่ใช่ โอ้ยส่งคนรักจูดีใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะเมอ่ะอะไร 아자 아니건 다음 뺀 낙사댕 차이ไหม เป็นนักแสดง ไม่ใช่특공หรือเป็นดีเรค เป็น เตอ นัก ร์ แสดงสิท่านแรกเลยทำอย่างเงี้ย ไม่ จูดี้เป็น
เป็นตัวสำคัญเป็นกลไกที่จะทำให้ทุกคนมีปัญหา 트러블메이커. ฮะ ตัวซ่อมปัญหา 트러블메이커. เย่ถ้าเป็นเบเกอร์เย่ 드마를ไม่ฟังอะไรเลย ใช่ ทำอะไรก็เป็นปัญหา ทำอะไรก็เป็นปัญหา อันนี้ด่าหรือว่าพูด ไม่ปกติแบบนี้อ๋อ โอ้ ระวังวันนี้พูดผิดกันบ่อยนะ ระวังนะ ใช่ แต่อาจจะเราเชื่ออิงถ้าเราผิดก็จริงๆทุกครั้งเราพูดไทยยูทูบบางครั้งเรามีปัญหาเยอะเนาะมันมีอะไรไทยผิดมันสำคัญหรืออะไรเกินไปmistake แต่ทุกครั้งไม่ห่วงเพราะว่าข้างล่างมีทีมคอบิโก้ทีมเราเชื่ออิงให้เพราะว่าแบ็กอัพทีมจริงๆสำคัญที่สุดมาก สำคัญจริงๆจูดี้เข้าใจว่าเวลาอิงทำงานเพราะอิง is our team ใช่ไหมก็จะต้องนำเสนอมุมมองที่เป็นเรื่องที่น่ารักอย่างเดียวเลยเงี้ยเข้าใจว่าจะทำงานเหนื่อยมากจูดี้อยากรู้ว่าในการทำงานของอิงตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ day one เลยตั้งแต่เริ่มคาเล่นเฮดเบอรี่เนี่ยเพราะว่าครบรอบ4 ปีแล้วเนาะนั่นหมายความว่าทุกๆสัปดาห์ every week อิงต้องอัพคลิปมา4 ปีแล้วใช่ไหม ใช่ ไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลย มีวันที่ป่วยบ้างไหมวันไหนที่อิงแบบป่วยแล้วแบบว่า มีค่ะประมาณครั้ง2 ครั้ง ข้าวนั้นเหรอ ใช่ โอ้โหแข็งแรงมาก แต่ป่วยก็กินยาแล้วทำนะ เหรอ จริงๆแข็งแรงที่สุด ใช่อย่างที่เขาเคยพูดกันว่าจริงๆแล้วอิงแข็งแรงที่สุดเพราะว่าคลิปเนี่ยอัพมาอย่างที่เคอร์บี้เคยพูดไว้ว่าคลิปของเราจะเป็นตั้งแต่5 ถึง 8 วันก็จะมีคลิปอัพใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแฟนๆทุกคนก็รอดูอยู่ใช่ไหมเพราะจูดี้มีคำถามที่อยากถามตลอดว่าแสดงว่าอิงแบบไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่านี้เราเชื่อใจเป็นที่กันใช่แล้วช่วงนี้พี่เจ้าทำไมเจ้าใหญ่ขึ้นตรงนี้ลงโอเคครับโอเคพี่เจ้าช่วงนี้เป็นยังไง เขาเล่นหรือไม่จอไปเลยวันเนี้ย แค่ผมพี่เจ้าก็มองไม่ได้ตั้งลูกไม่รู้ 처음에 푹 완전히 다 딸록로? 딸록로 막 ทำไมพี่จอทำไมมาทำไมไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นเป็นอะไรเลย แค่วันนี้เจ้าโม 완치로? พี่เจ้าเป็นอะไรบ้างช่วงนี้ 총리 찡찡 무한 깠나? เหมือน 봄 짝 까올리 레오 파야얌 썸 뿌어이 레오 끄 프라만 시드한 레오 차이만 레오 깜랑 디큰유 레오 깜랑 땅짜이 투라키 아가본드 라오 레오 방칸 빠이 라이깐 ใช่โอ้ยไปออกรายการบ่อยนะช่วงนี้เนาะไปคอลแลบกับรายการได้เห็นแบบว่าเคมีของมันจะเป็นพี่จองคันแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่ไปกับช่องอื่นๆแล้วแบบชอบมาก เหรอ 레오 찡찡 사우노크 콘 당당은 깝 레오 프라소칸 안마이마이 차이만 찡찡 사우노 레오 리안다이 프라소칸은 레오 아짜 낙사댕 레오 MC 투콘 수수 티치위 레오 튼 똥니 차이마이 레오 리안자 콘니 여여입니다 레오 사바이마카 แต่จริงๆอันนี้คอนเลนก็การันตีเราไปเที่ยวบ่อยแต่พี่จงจริงๆสุขภาพดีมากเลย햄마이카 폼 트 주디라이카 근데 주디 캐 능드한 롱 씹송로 ไม่1 เดือนค่อยๆลงตีมันอะไรเงี้ย 정말 쫑니 약 폼폼 멤로 ก็สุขภาพดีไงแล้วทีนี้ก็ออกกำลังกายด้วยเล่นวอลเลย์บอลด้วยเล่นสัปดาห์ละ3 ครั้งเล่นใกล้ๆบ้านเคอร์บี้เลยแล้วก็โทรบอกเคอร์บี้เนี่ยจูดี้เพย์วอลเลย์บอลอยู่ที่หน้าบ้านเคอร์บี้เลยผมก็ 이게 짜증나 멤버 enjoy 아니 복가티 컬레 그 투 컵이래요 컵이 티니
ร้านอร่อยมากนะกินเยอะ 아니 스타일 거. 방금 많이 나. ฮะ 방금 많이 나 도. รับจูดี้นะรับจูดี้นะอาจจะไม่รับแดนคนเดียวรับจูดี้รับคันแรกรับพี่จอง 럽디로. รับดี 어. 컵이ทำไม น้องแดนอ่ะ เต้เป็นอะไรบ้างช่วงนี้ แต่จริงๆผมสบายดีมากด้วยครับมาครับ ทุกคนเลยครับ รู้สึก กับผู้ชมผู้ชม เพราะว่าเขาเล่นนักก็อยู่นี่ครับแล้วเราบงการครับกับเต้น คุณผู้ชมใกล้มากยังไงตอนนั้นได้เป็นไงบ้าง จริงๆผม ใกล้ไป แล้วผมบางครั้งออกไปรายการด้วยกันใช่ไหมแต่จริงๆสนุกมากนะ โอ้ เกมและทอล์กโชว์แบบนี้ แต่ภาษายากไหมเพราะว่า ใช่ ตัวแรกเราไปรายการทุกคนฟังมากเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติแล้วทุกคนรู้เราภาษาไทยไม่เก่งมาก ใช่จริงๆบางครั้งเข้าใจยาก โอ้ แต่ในรายการอ่ะเขาเล่นเข้าใจนะ ใช่ไหมพี่ต้องอิงอย่างนี้คือจริงๆแล้วอะธรรมชาติของHeyberry Channel อย่างเงี้ยก็จะมีคาแรนพี่จองคาแรนพี่จองน้องแดนคาแรนพี่จองน้องแดนจูดี้ซึ่งจูดี้อะมีตัวแปรคนเดียวคือเป็นคนไทยแท้ๆคนเดียว เพราะฉะนั้นภาษาที่จูดี้ให้กับทั้ง3คนน่ะมันก็มีได้แค่นั้นถูกไหมแต่เวลาเขาไปคอลแลบกับเพื่อนๆนักแสดงคนมีชื่อเสียงช่องอื่นๆอ่ะเขาจะได้คำศัพท์ใหม่ๆมาเยอะมากเลยสังเกตไหม ใช่ใช่โดยเฉพาะเขาแรก ใช่ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ช่วยล่าสุดนะที่เรามาคุยกับพี่ใช่ไหมช่วยซัพพอร์ตอะไรพูดที่เธอพูดอ่ะ คืออะไรครับ ไม่ใช่ อันนี้เรียนเพราะว่าช่วงนี้จริงๆอันนี้อยากบอกว่าเราปกติคุยใน YouTube ช่อง YouTube เราเรียนกันภาษาไทยสามคน แค่นี้ บางครั้งจุด นานๆมีจูดี้ใช่ แต่ช่วงนี้เราออกไปเดี๋ยวเจ้าคนไทยเยอะใช่ไหมทุกคนให้สอนเยอะมาก ถูกต้อง ช่วงนี้เรียนคำผู้ชายโทษนะครับซัพพอร์ตผู้ชายคนนี้ได้ไหมครับปรุงเค็มรู้ไหม ฮะ ปรุงเค็ม ปรุงจืด ปรุง รู้ไหมแปลว่าอะไร รู้ปรุงแปลว่าอะไร ไม่รู้ ปรุงอาหารปรุงส้มตำ ปรุงไม่ใช่ปรุง อธิบายให้เข้าใจ พี่จอดูนะอาหารปรุงอร่อยขึ้น ใช่ หน้าปรุงจะหล่อขึ้น โอ้ปรุงเข้มเลยไม่ใช่อันนี้โลขึ้น ทำอะไรจะหล่อขึ้นสวยขึ้น ทำยังไง เพราะว่าอะไร เพราะอะไร เต้งหนัก เก่งมาก ปรุงหน้าคือ MSG ใช่ไหมมันหน้าปรุงคือแต่งหน้าแต่ปรุงจืดแปลว่าจืดคือไม่เค็มใช่ไหมมัน natural makeup เดียไหลดิสอันเนี้ยคือปรุงจืดส่วนกูปรุงเค็ม โอ้เข้มเนาะ ใช่ เพราะว่าจูดี้มีขนตา มีบัชออน มีอะไรมาแล้วจูดี้ปรุงเค็ม โอ้ แดนสงสัยอะไร คิ้วขนตา คิ้วใน คิ้วอยู่นี่ คิ้วตา ขนตา อีกเป็นอะไร อาจจะอิงไม่ค่อยดูเราคุยแบบนี้ พี่จูดี้อยากรู้ว่า อิงอ่ะ มีทริปไหน หรือว่ามีซีนไหนฉากไหนที่อิงรู้สึกว่าพอนั่งอีดิเตอร์นั่งตัดไปอ่ะแล้วมันขำมากอ่ะขำที่สุดอ่ะ โอ้ยเยอะเลยอ่ะเกือบทุก EP พี่ ฮะ ช่วย ทุกทีเลยเหรอ เกือบทุก EP เพราะว่าบาง EP อ่ะมันจะเขาเรียกอะไรมันจะมีฉากที่อยู่ดีก็เข้ามาเราไม่ได้แบบว่าตั้งใจไปตรงนั้น ใช่ อะไรเงี้ยอยู่ดีมันก็เข้ามาแบบไม่คาดคิด มันเป็นจังหวะ ใช่ ข้าขำมากแต่ลงไม่ได้ มีไหม มีไหม มี ตาโตแต่ขำคนเดียวแต่คนนั้นไม่ดู มี
เหรอ อะไร อาจจะเกี่ยวกับแบบว่า อ๋อโอ้สำคัญ 달러기 아 코토캅 때 많이 카우짜야 니 코토나 대완이 보통동 그 방칸 나오 미헨 블러뱀니 근데 아니 탐마이 달록다 이 양라야 니 ก็ไม่ระวังไงทุกคนไม่ระวังตัวเองทุกคนโตแล้วใช่ไหมทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ทุกคนไม่ระวังตัวเองนะเข้าใจไหม 아그 달러 สำหรับอิงตลก 달러 근데 찡찡 컬레 커토 돈키차아 매차 커토 티돈 암남차 ลืมแล้วไม่เป็นไร 름매요 ของใครอ่านชาของใครของใครโป๊ะ 아 찡찡 돈난 컬레 약 아티바이와 폼 아니 무과 차이마이카 폼 찡찡 타이 유튜브 라이라이비 ใช่ แล้วทุกครั้งตัดจับแบบนี้ขากองแต่จริงๆเขาเล่นมี2-3โมงหนึ่งคือเขาเล่นแล้วมือนี้จริงๆเขาเล่นไม่คิดก็ทำออโตเมติกทุกอย่างครับเหมือน3โมงครับแล้วเขาเล่นไม่คิดก็กล้องตามอาจจะรู้แต่ตัวนั้นเขาเล่นไม่รู้แต่อันนี้กางเกงหลวง หลวม หลวม แล้วอาจจะเห็นซ้ำกันครับจริงๆเขาทุนนายอิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่컬렌 크레이저 타이 아니 때 폼 아니 사몽성 티성 티 특공 빠이 뱀니컵 엥 อ๋อ 어때 또나 컬렌 마이로 자퍼와 컬렌 그 똑자이 때 아니 그 아자 오토매틱 유튜버 เขาเล่น 소 ไม่รู้หรอกเพราะว่ากางเกงมันเปียก แล้วก็มันเป็นกางเกงแบบที่ใส่ยากอะพี่จูดี้มันเป็นแบบมัดอะ อ๋อกางเกงเลใช่ไหม ใช่ เขาขักไว้ใช่ไหม ใช่เป็นแบบมัดอะมันต้องมัด แล้วสรุปก็คืออิงเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็นใช่ไหม ที่ควานช้างน่าจะไม่เห็นมั้ง 나짜 플레워래 나짜 때 직진 컬렌 커콘캅 레오 직진 커토 레오 인거 커톤만 때 직진 라오츠아 후안간 레오 팀간 커콘나 잉 เพราะว่าอันนี้เขาเล่นเชื่อ ใช่ มาก เพราะว่าอิงอ่ะไม่ได้เห็นแค่ควานช้างเห็นแค่ช้างน้อยคันเล่นหรอก เพราะอิงก็เห็นทากน้อยด้วย อะไรนะช่างเขา อิง เล่น ไม่ได้เห็นช้างน้อยคันเล่น ช้างน้อย ครับ ช้างน้อยแต่อิงก็เห็นทากพี่จองด้วย 아 티타 ใช่ปะ 네. 콘 화이차 이상칸 티 아, 저. 네, 컬레 마이약 타이. 네, 아니 거 무익. 아 차이 อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นเขาเล่นตั้งใจถ่าย 또난 티나이나 푸탑복 트립. 자. 레오 라오 카오파이 남뚝땡카. 레오 또난 라오 돈탁 돈 떠이탁 돈까탁 여마. 네, 피정 꼰 나이 깡킹 나이 배.เลือดออกมาเยอะอยู่หรือเขาเรียกตกใจแต่กล้องก็ตามมาจู่ๆอยู่แบบนี้ค่ะ นี่แหละที่บอกไง ที่ตัดออกที่ตลกไง เหร ที่ อ บอกอะ ที่ฟุตบอลใช่ไหม จริงๆเห็นแต่ตัดออก 나이 깡킹 나이 알라이 달로 หมายความว่ามีฉากที่เห็นแต่ตัดออก เห็นทากพี่จองใช่ไหม ใช่ที่พี่จูดี้ถามไงว่ามีฉากไหนตลก อ๋อที่อิงพูดไม่ได้ก็คือที่ตลกที่นั่งขำอย่างเงี้ย ขอโทษที่เห็นนะ อิ พี่ ง จอม เห็นภาพที่จองแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องตัดออกแล้วนั่งหัวเราะอ่ะแต่แล้วมันออนแอร์ไม่ได้ไง 아헨 탁홈러 아니 그 탁러 ท่า 타 สำคัญท่าคือสำคัญ 자일로. 타 렉마 화이차로 아니 아니 พี่จอมจะบอกว่าอย่า 폼 카우차 피 삐쩍 아짜 하이차가 아니 삐쩍 키다 뭔 탁배 아니 หมายความว่า อ๋อ พี่จอง compare about the size of ทาก พี่จองพูดว่าพี่จองไม่ใช่ทากนะ 네. 찌찌. 고통값 찌찌. 라오 마이야 쿠이 기업급 아니까. เริ่มมาทีนี้ได้ไงอ่ะใครเป็นคนเริ่มคือพี่ถามว่าแต่ถ้าหัวเราะที่สุดจะยังไงก็เนี่ยหัวเราะ마이빨라 잉짜따 디디하이. น้ำตาไหล 폼이 컴탕 있는เกี่ยวกับอะไร 오케이 굿. 아때 찍신 방카 아니 폼건 컴탕 코토티 잉 레오 코토티 콘 하이두 알라이 끌리아까 น่าเกลียดน่าทีอ่ะ 플레와 웰라 느아이 뱀니
ไม่ได้ระวังนั่งเพราะเหนื่อยนั่งแบบนี้ เข้าใจ บางครั้งเห็นนิดนึงแบบนี้ใช่ไหมผมบางครั้งคิดว่าจะยิงจะตัด แต่บางครั้งบลอแล้วโอ้แบบนี้ผมไม่เคยกิน เพราะมันเป็นซีนที่ต้องใช้ ก็เลยอิงไม่อยากตัดออกอิงก็เลยต้องเบลอ จูดี้เข้าใจเพราะว่าบางทีเนี่ยสตอรี่มันกำลังสนุกไง แล้วมันมีแบบว่ากางเกงโบนิดหน่อยอีกก็เบลอเอาอย่างเงี้ยเพราะว่าความสนุกคนดูก็ยังดูได้อยู่ มันจะไม่ตอบกัน เข้าใจ 때 그건 아니 양부 커터카 때 왔니 지금 약 쿠이 비하인 탕모 방카 한 늦디아오 방카 마이 한 찻마 때임탐 블러 레오 하이콘 포커스 막과 미나이 ใช้จินตนาการเยอะแบบนี้ 방카 타마이 손짜이 거 마일로 때 사이 똑같이 사이 블러 너 블러 레오 아니 미바나 베니 하이두 베니 미마이 ส่วนมากมันไม่น่ามองอ่ะอิงก็เลยต้องเบลอไว้เข้าใจไหม ใช่ ถึงพี่จองใส่กางเกงใช่ไหมแต่กางเกงมันตัวเล็กแล้วก็ it too fit like that it can see shape like that so I have to blur even it cannot see inside 때 피정 등깎이 막 툭하고 등 뱀니 จริงๆผมจริงๆสัญญาผมจะระวังจริงๆระวังแล้วจริงๆทุกครับทุกครับ 야, 퐁거 커터카 퐁거 สัญญา จริงๆนะอิงเวลาที่พี่ไปด้วยใช่ไหมจะไม่ค่อยมีเซนเซอร์เพราะอะไรไหมเพราะว่าถ้าพวกเขาอยู่พี่จูดี้อ่ะจูดี้บอกว่าเอ้ยระวัง be careful นะอะไรเดี๋ยวฟิตกู้อะไรอย่างเงี้ย พี่จูดี้ก็มีพี่จูดี้ก็อิงก็เซนเซอร์พี่จูดี้เหมือนกันเบลอพี่จูดี้เหมือนกันบางครั้ง โอ้น่าตกใจมาก บางครั้งพี่จูดี้เปิดเอง จริงเหรอ จำไม่ได้เหรอ ที่ขอนแก่นอะที่นั่งรถอิตากิแบบ ไปดูนั่นไงไปดูผาไง พี่จูดี้เปิดเองอย่างงี้ 짬다이 뭐 미캄 이상한데 คำที่สาม ภาษาอะไรนะ พ่อแม่ โอเพเว 짬다이 또난 포고페베 순주 쌈이나 줄이 불러 큰 말래요 하이 แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าจูดี้ใส่3 ชั้นใส่เซฟตี้ แต่ว่าอิงไม่อยากให้คนไปแบบว่า เขากับชายเหมือนกัน เห็นหรือซูม ก็เหมือนกับพี่จองอ่ะคือไม่อยากให้คนไปซูมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจูดี้ไปด้วยใช่ไหมจูดี้คือบอกทุกคนว่าฟิตกูดบีแคฟูอะไรอย่างเงี้ยจูดี้จะพูดวิ่งเห็นใช่ไหมหลังกล้องอ่ะพี่จองบีแคฟูอะไรอย่างเงี้ยจูดี้จะพูดคันแรกบีแคฟูอะไรอย่างเงี้ย เราทุกคนต้องระวังนะจะระวังนะ ไม่เป็นไรไม่วางก็ได้เดี๋ยวอิงเบอร์ให้ 래요 tukang 커쿤티 카우짜이 라오나카 래요 커쿤티 잉 tukang 나타내나이 래요 라오똥 커토카 คันแรกชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างคันแรก 칼렌? 아마이 약탕 ไม่ทุกคนเล่าแล้วตอนนี้เหลือคันแรกก่อน 빼냥 라이바? 또 비컴 수마카 사누마ช่วงนี้ทำลองทำหลายๆอย่างใหม่ๆใช่ไหมรู้สึกเหมือนทุกครั้งอาจจะก็เล่นไปรายการก็เยอะแต่รายการทุกคอนเซ็ปต์ต่างกันเนาะ ใช่ครับ เหมือนเชลเลนจ์ทุกครั้งเราเรียนเยอะมากเราคำใหม่ก็เยอะมากเรารู้สึกเหมือนใกล้ๆถึงเป็นคนไทยอยู่เรารู้สึกดีจริงๆเราช่วงนี้สนุกมีความสุขด้วยจริงนะชอบยิงเป็นอะไรบ้างไม่ใช่เกี่ยวกับ ใกล้มากเลยใกล้มากเลยอะเขาได้เลย ช่วงนี้อินกับอะไรอยู่อินกับอะไร อ๋อ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานถ้าไม่ใช่เรื่องเอดิเตอร์แฟชั่นทะเลอาหารหรือว่าเกมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ค่อยดูยิงไปทะเลกับเพื่อนที่ ก็บ้า ก็ว่า ก็ ไปกับคันแรกไง ฮะ ไปกับคันแรกไม่ใช่เหรอ ยิงเดี๋ยวเขาเล่น อินไปกับคันแรกกับพี่จองไง อิงไปกับเพื่อน แต่ตอนนั้นเขาไปพัทยากันไง ไม่ อ๋อไปสัตหีบ อ่า ใกล้ๆกับพัทยาไปเล่นกันเหรอ คือนะ ไม่ด้วยกัน ยิงไปก็มากับเพื่อนต้นนั้นพี่จอมเขาเล่นไปยูทูบที่สัตหีบ จูดี้เข้าใจว่าไปด้วยกัน พ่อก็เลย ใกล้กันมากใช่ เขาเล่นโทรมาเหมือนกัน อิงก็เพิ่งรู้ตอนเขาเล่นโทรมาว่าเขาเล่นอยู่ชลบุรีสัตหีบ เดี๋ยวเขาเล่นชนมาไหม อิงก็ ตัดต่อต้องตัด ใช่ รีบกลับตัดเร็วมาไม่ได้เสียใจแต่ช่วงนี้เวลาเห็นอิงชีวิตยุ่งมากจอยนะ ใช่ เพราะว่าช่วงนี้อิงไม่ได้แค่
ตัดคลิปตอนนี้ก็ช่วยทุกอย่างในบริษัทด้วยค่ะ แม่กวอน ใช่ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอิงอ่ะคือคนที่เสียสละมากๆที่สุดคนหนึ่งin our team เพราะอะไรรู้ไหมอย่างจูดี้ใช่ไหมทำงานในช่องใช่ไหมจูดี้ก็ได้ไปทำงานของตัวเองข้างนอกที่อื่นไปเที่ยวไปอีเวนต์ไปเที่ยวไปอย่างเงี้ยได้ตลอดเวลาแต่อย่างอิงอย่างเงี้ยต้องโฟกัสต่อก็จะออกไปเที่ยวแบบเกาะหมาก3 วันอย่างเงี้ยยาก แต่อันนี้ครั้งแรกนะ ครั้งแรกในรอบ4 ปีเลยเหรอ ตัวนั้นครั้งแรกไปเที่ยวโอ้โหเราสัญญาถ้ามีโอกาสเวลาเราไปเที่ยวด้วยกันทั้งหมดก็จริงๆ ถ้าว่างตรงกันอ่ะ จูดี้เคยโทรถามอิงว่าอิงกลับบ้านบ้างไหมพิษณุโลกบอกว่าไม่เป็นไรถ้าแม่ยายคิดถึงก็มาหาใช่ไหมเพราะว่าพี่จูดี้อิงก็ต้องตัดเพราะต้องมีเนื้อมีฟู้ดออนทุกวีคเลยเนี่ยเข้าใจตอนโทรคุยกับเขาเลยเนี่ย ใช่แล้วช่วงนี้อิงไม่ใช่แค่ตัดต่อขาแต่อิงจริงๆช่วยเยอะมากนะแต่จริงๆตัดต่อด้วยแล้วดูแลบริษัทด้วยเป็นยังไงช่วงนี้ก็ถ้าที่บริษัทก็อิงก็จะช่วยในพาร์ทที่อิงเป็นคนไทยเนาะก็จะมีบางอย่างที่ข้างหน้าพี่จองน้องแดนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยากสำหรับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยอย่างไปประชุมสำคัญอะไรอย่างนี้อิงก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยตรงนี้จริงๆอิงช่วยเยอะมากครับแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้จริงๆขอบคุณที่ทีมเราแล้วทุกคนว่าเรารู้สึกตั้งใจตู้ด้วยกันแล้วจริงๆรู้สึกคิดด้วยกันเร็วไปวิ่งด้วยกันแล้วในที่สุดชีวิตเหลืออยากอยู่ด้วยกันในเมืองไทยอันนี้จริงขอบคุณเร็วหลังนะครับทุกคนครับหวานมากเขาเล่นปกติหวานไม่ได้ครับเราคุยเกี่ยวกับอากาบนบริษัทเราด้วยเพราะว่าเราพูดออกมาเนาะเราบริษัทอากาบนทำด้วยกันนานหลายปีใช่ไหม2 ปี2 กว่าปีโมเดลครับแล้วเขาเล่นก็เป็นดูแลอากาบนคอมพานีอยู่แต่ก็ดูแลคอมพานีอยู่แล้วคอบีก็ไม่ใช่คือพี่คอบีก็ดูแลคอบีดังมากจริงๆคอบีปกติไม่อยากออกมาพูดแต่จริงๆข้างหลังfuture plan เกี่ยวกับบริษัทแล้วทุกอย่าง plan behind backup ทุกอย่างอาจจะเหนื่อยที่สุดคือคอบีอันนี้แน่ใจครับขอบคุณนะคอบีแล้วพี่จองไม่ใช่แค่ CEO พิฟริกาแต่ไม่ใช่แค่ CEO เบคอบันคนเล่นก็ไม่ใช่แค่ CEOเฮดเบอริเซนต์ก็จริงๆเราไม่แยกกันเกี่ยวกับแบรนด์ครับทุกคนช่วยกันทุกอย่างครับเวลาถ้ามีผมมีฟังแบบนี้ผมทำคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์มาทำช่วยเร็วแทนด้วยคอบีด้วยเราทำแบบนี้ครับถ้าพี่จองไม่มีเวลาเขาเล่นไปดูแลป้าพิฟรีกับแดนถ้าแดนยุ่งมากพี่จองเขาเล่นมาชิมเมนูใหม่จริงๆเราสลับครับแต่จริงๆเราไม่แยกโรลเนาะเราเป็นครอบครัวนะตรงนี้ขอบคุณนะแล้วอิงก็จริงๆช่วยเยอะมากด้วยเรียกได้ว่าภาษาไทยเรียกว่าทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันหมดทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวก็คือไม่ใช่อันนี้ของใครนี่ของใครทุกคนช่วยกันดูทั้งในอากาศหมดเลยอันนี้เนื้อเดียวกันใช่เนื้อเดียวกันภาษาไทยเนื้อเดียวกันเนื้อใช่เนื้อเซมสกินแล้วก็ติ่งก็จริงแล้วในอากาบอนด์คอมพานีเรามีพีฟริกแฟชั่นแบรนด์ครับแล้วพีคอมเพล็กซ์เป็นกันเด้แล้วบีอะไรนะเบคอบันร้านกาแฟขนมปังอร่อยมากใช่แล้วเฮดเบอริเซนใช่แล้วอากาบอนด์เรคคอร์ดเราครับเฮดเบอรี่เพลงก็
ทางอากาวันเรคคอร์ดเต้ทุกคนคิดว่าอากาวันเรคคอร์ดก็บางครั้งเขาเล่นยุ่งมากพี่จงฟังเพลงรู้สึกอย่างไรก็ช่วยอยู่ครับ ช่วยคอมเมนต์ใช่ไหม คอมเมนต์ พูดตรงๆเศร้า เศร้าๆคืออะไร เศร้าเสียใจ อ๋อเศร้า อ๋อ เศร้า เศร้า โอ้ เศร้าอย่าว่าร้ายเศร้าอย่าว่าร้ายเอ๊ะตึ้งแบบนี้ช่วยกันเยอะมากครับแล้วขอบคุณที่ซัพพอร์ตเรานะครับเราจะตั้งใจอีกนะครับ